ไปเมืองอะไรมาบ้างครับโตเกียวครับโซลไทเปไทหนานไปยุโรปครับเบอร์ลินลอนดอนอัมสเตอร์ดัมเชฟฟิลด์ลีดส์ลูเซิร์นซูริกมิลานทูรินเจโนวาลอสแอนเจลิสนิวยอร์กวอชิงตันดีซีฮานอยไปมุมไบมาแคทอวิตส์ที่โปแลนด์ไปบูดาเปสต์ที่ฮังการีมาเก๊าโฮจิมินห์จาการ์ตาบันจามาซินปีกันบารูมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่คือคำถามที่เราอยากรู้คือพี่ว่าภูมิเองก็ต้องรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จข้างนอกมากกว่าในบ้านตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างข้อนี้ไม่ถามก็ไม่ได้ครับผมไม่ได้คิดถึงแม้กระทั่งชีวิตผมหลังจากที่ผมกลับตัวกันเลยทั้งหมดความสุขในอนาคตหรือความสุขในอดีตเนี่ยมันเป็นแค่อยู่ในความฟุ้งซ่านโลกมันเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปฝืนมันไม่รู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนเหมือนกันสิ่งที่ผมคิดในเวลาว่างอย่างเดียวเลยคือคิดแค่ว่าอยากจะสร้างอะไรผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพลงผมเนี่ยสาระอยู่ที่ว่าคุณจะมองว่าแบบไหนคือสาระเรื่องในชีวิตมันต้องรอมันหนีไม่ได้ตอนที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นผมไม่รู้สึกอะไรแล้วถึงชีวิตเราจะแย่แต่ว่าเราไม่ต้องเทิร์นเอาเป็นคนที่แย่ก็ได้บทสรุปของ Big Ass คือแม่งไม่ทะเลาะกันผมคิดว่าเบื้องหลังของทุกอย่างมันคือความรักนะครับผมอาจจะฝังความรู้สึกนี้มาแต่เด็กก็ได้ครับไม่สนุกก็ไม่ต้องทำนะอย่าไปหวังอะไรกับมันนะคนไทยหลายคนที่ไม่ได้ติดตามฟังเพลงที่มันหลากแนวจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำไปนะแต่ว่ามันตรงกันข้ามกับคนในต่างประเทศซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครดูไลน์อัพมิวสิกเฟสติวัลอาจจะเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยแหละนะฮะก็จะเห็นชื่อคุณเป็นเรื่องปกติเลยซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมว่าอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรผมอ่านบทสัมภาษณ์ล่าสุดรู้สึกจะใน Vice มั้งฮะบอกว่านี่คืออินดี้ซูเปอร์สตาร์นะฮะหนึ่งในไม่กี่คนที่ break through ได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่คือคำถามที่เราอยากรู้เอาจริงภูมิทุกวันนี้ภูมิไม่มีคำตอบเดียวคือภูมิก็ approach การทำดนตรีตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็เหมือนเดิมทำทีละเพลงพอพร้อมปุ๊บก็ออกเป็นอัลบั้มเพลงไหนที่เราชอบก็เอาไปกำกับออกมาเป็น MV มันก็ยังเป็นโมเดลนั้นในทุกๆวันนี้แล้วก็งั้นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ช่วยกันได้ครับได้ช่วยกันค้นหาคำตอบด้วยกันเพราะภูมิเองก็ไม่รู้จะตอบได้หรืองั้นเริ่มจากเด็กเลยแล้วกันเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดเด่นของภูมิก็คือคุณไปเติบโตในนิวซีแลนด์ใช่ครับผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะมีส่วนไม่มากก็น้อยแหละนะครับตอนนั้นคุณก่อนอื่นต้องบอกว่านี่คือคนไทย 100% ภูมิคนไทย 100%นะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยภูมิลูกเซี่ยวจีนประมาณ 25%ซึ่งอันนี้ก็เหมือนคนไทยทั่วไปพี่ก็มีดูไม่น่าจะออกเลยนะฮะเกิดในเมืองไทยเกิดกรุงเทพเลยครับเกิดกรุงเทพจริงๆจะว่าไปช่วงเด็กๆก็โตในกรุงเทพนี่แหละเด็กๆโตในกรุงเทพแล้วก็คือเป็นเด็กกรุงเทพเลยใช่แล้วย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์ตอนกี่ขวบตอนภูมิตอนอยู่ป .5 ครับยังไม่จบป .5 ตอนนั้นภูมิ9 ขวบพอดีตอนนั้นไปนี่ภาษาอังกฤษเราเก่งยังพูดไม่ได้ก็เหมือนคนเด็กไทยทั่วไปครับเรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนใช่ก็พอรู้บ้างแต่ว่าเอาไปสื่อสารเอาไปเรียนหนังสือจริงๆคือทำไม่ได้ตอนนั้นทำไมต้องย้ายไปที่นิวซีแลนด์จริงๆมันแม่ได้งานที่นิวซีแลนด์ครับก็คือตัดสินใจอยากจะพาภูมิแล้วก็พี่ชายไปอยู่นอกไปเรียนไปซึมซับบรรยากาศที่นู่นอะไรอย่างนั้นบางก็เลยหรือไม่คือเขาไม่ไว้ใจไม่อยากทิ้งไว้กรุงเทพอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับอันนี้แต่ว่าก็แม่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไปกันดีกว่าแล้วผมก็แบบโอเคด้วยความเป็นเด็กแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ไปไม่ได้รู้สึกดีใจหรืออะไรแค่รู้สึกว่าโอเคครอบครัวเราจะย้ายเราก็ต้องย้ายอะไรครับก็แล้วพอไปอยู่จริงๆแล้วมันเกิด culture shock เกิดอะไรขึ้นบ้างไหมฮะculture shock น่าจะเป็นช่วงปีแรกมั้งครับที่เราต้องปรับตัวจริงๆช่วงที่เราสื่อสารยังไม่ค่อยได้แล้วก็รู้สึกว่ายังรู้สึกเป็น foreigner มาอยู่ในบ้านเมืองของเขาอยู่ใช่แต่พออยู่ไปเรื่อยๆสักปีที่2ปีที่3เราก็เริ่มชินครับเริ่มภาษาเริ่มได้เริ่มกลายเป็นคนนิวซีแลนด์แบบ transform ไปเรื่อยๆอะไรคือสิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดระหว่างในความเป็นคนนิวซีแลนด์กับคนไทยอะไรที่เราต้องเปลี่ยนเยอะที่สุดภูมิว่าไลฟ์สไตล์ครับเพราะว่าภูมิไลฟ์สไตล์กรุงเทพกับไลฟ์สไตล์เมืองที่ไปอยู่ช่วงเมืองแฮมิลตันซึ่งมันมีคนประมาณแค่ 400,000 คน
เค ใช่ มันเล็กมาก มันถือว่าเล็กมากแบบ เท่ากับคนย่านลาดพร้าวน่าจะมีคนเยอะกว่าด้วย เพ ซ้ำ ราะว่าใช่คือมันก็แค่นั้นก็คอนทราสต์แล้วแล้วก็ทุกอย่างเมืองนอกทุกอย่างมันจะปิดประมาณ5 โมง 6 โมงก็คือปิดแล้ว มันเป็นเมืองแบบสงบ สงบมากครับแล้วเราอยู่ในโซนแบบ residential จริงๆ ไม่ได้โซนในเมืองแบบนี้ก็มันเกิดฟรีไทม์เยอะมากๆแล้วเราจะเอาเวลาว่างเนี้ยไปทำอะไร แล้วเราทำอะไร นั่นคือจุดที่แตกต่างมากที่สุด ช่วงนั้นภูมิเล่นกีฬาครับ เล่นอะไรฮะ ไปถึงภูมิไปเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ไปเป็นนักกีฬาเทนนิสเสร็จแล้วก็ย้ายมาเล่นบอลแล้วก็จบด้วยการเล่นบาสคือแอคทีฟในด้านกีฬามากกว่าดนตรีด้วยซ้ำไปดนตรีคือแบบว่ากีฬามาก่อนเล่นเกมแล้วก็แบบดนตรีมาแบบ มาทีหลังสุด ท้ายๆเลยใช่ครับ เล่นเก่งไหมกีฬา เก่งไหมภูมิว่าภูมิเป็นคนที่เข้าใจการเล่นกีฬาเพราะว่าภูมิไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าร่างกายแอตเลติกขนาดนั้นสูงโยงๆนี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าเป็นคนชอบอ่านเกมชอบแบบว่าอะไร ออกแนวใช้ชั้นเชิงมากกว่า ใช่ พลัง ใช่เพราะเราพลังน้อย แล้วมาเริ่มเล่นดนตรีได้ยังไง จากการที่แบบมันอยู่อันดับท้ายสุดของห่วงโซ่อาหาร เริ่มเล่นดนตรีตอนประมาณอายุ 13-14 จริงๆ ก็คือไปอยู่ที่นู่นได้ 4 ปีประมาณ ใช่ นี้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นคือแม่ชอบฟังเพลงอยู่แล้ว พี่ชายชอบร้องเพลงคือประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้เลย เพลงแบบไหนที่มันดังอยู่ในบ้านตอนเราเด็ก จริงๆก็ว่าเพลงสากลทั่วไป เพลงป๊อปเพลงอะไรครับแต่ไม่ใช่ดนตรีนอกกระแสหรือว่าอะไรที่ ๆ มั ยุ น คนั้นก็อะไรบอยแบนด์ทั่วไปอย่างเงี้ยแบ็กสตรีทบอยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆที่บ้านชอบเพลงทางด้านคลาสสิกมากกว่า 70 80อะไรเงี้ยแม่ชอบเปิดแอปบ้ามาก โอเค พี่ชายชอบเพลงดิสนีย์อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไปในด้านยุคหลุดไปทางด้านนั้นมากกว่า ซึ่งภูมิเองก็แบบอาจจะอยู่ใน subconscious ก็เลยชอบมาด้วยตั้งแต่เด็กๆแต่ไม่ได้เข้าไปแบบ hands on เองอะไรเงี้ย แล้วมันกลายมาเป็นไอ้เพลงแบบอันนี้เริ่มเห็นว่าตอนแรกเริ่มตีกลองนะ ใช่ครับ ทำไมเลือกเล่นกลอง รู้สึกอยากเป็นอะไรที่อยากลองทำมานานแล้วครับเวลาเห็นคนตีกลองรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ ดูเท่ดีนะ ใช่มันเท่มันดูมันได้ออกแรงจริง ๆ แล้วมันรู้สึกมันได้แยกประสาท จริง ๆ มันเป็นรอยเชื่อมที่ดีนะจากกีฬามาดนตรีนะเพราะกลองมันต้องแบบ ใช่ ดู ครับ เหมือนจะต้องใช้พละกำลังมากที่สุด มันต้องแยกเท้าแยกมือแยกเป็นชิ้นส่วนอะไรให้ได้ ก็เลยเลือกกลอง ครับ แล้วได้มันเวิร์กไหมมัน จริง ประ ๆ สบ เวิร์ก ความสำ มา เร็จ ก ไหม จริงๆทุกวันนี้ก็ยังตีกลองอยู่ครับผม เห็นเริ่มโชว์แบบ ครับ มีตีกลองด้วย ใช่ชอบตีกลองมากเหมือนเดิม แต่ว่าที่เปลี่ยนมาเล่นกีตาร์เพราะว่าสมัยก่อนชุดกลองมันจะอยู่ในโรงรถบ้านฝรั่งมันจะเป็นบ้านแล้วก็มีโรงรถอีกอันหนึงแยกออกมา ที่มันจุดกำเนิดของบรรดาที่เขาเรียกกันว่าการาจแบนด์ทั้งห ใช่ ลาย ครับใช่ ก็ คือ เริ่มในโรง อยู่ ร ใน ถ ก แบบ ราส นี้ จริงๆเราก็คือเริ่มรู้สึกว่าเรากลับบ้านมาประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วเราเป็นช่วงเราตีกลอง ครับ เราบ้านอีกบ้านหนึ่งเขาเพิ่งมีเด็กเล็กอะครับแล้วเขาก็เริ่มมาแบบ บ่นๆ เวลาเราตีกลองเราเดินมาก็เริ่มเห็นเขาแบบมองๆแล้วหรือรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจ เราตีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะงั้นเราเบรกตัวนี้สักพักแล้วก็ เป็นมือกลองที่มีมารยาท บ้านที่นู่นมันซอยติดกันมากๆก็เลยบอกแบบเฮ้ยมันเสียงดังไป ก็เลยช่วงนั้นโชคดีกลับมาไทยมาเดินเมเจอร์รัชโยธินตอนนั้นผมประมาณ13เลยนะครับแล้วก็เจอเทปของเจสัน ราสเขาเล่นไลฟ์ in Chicago ครับ สมัยเพลงเปิดเขาจะออกมาบนเวทีคนเดียวแบบไม่ใส่รองเท้ายืนบนพรมแล้วก็เล่นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าคือวันนั้นที่ได้ดูคลิปนั้นก็คือหลงนะครับว่าแบบเฮ้ยทำไมการเล่นกีตาร์โปร่งมันมีเสน่ห์ได้ขนาดนี้พอมันลิงก์กับเสียงร้องเขาแล้วมันออกมาเป็นอะไรที่มันแบบน่าดึงดูดมากๆก็เลยปีนั้นกลับไปก็เลยขอแม่ซื้อกีตาร์โปร่ง แปลกเหมือนกันนะเพราะจริงๆแล้วการภาพคนเล่นกีตาร์โปร่งมันเป็นภาพที่มันเห็นได้ทั่วไปอยู่แล้ว ใช่ครับใช่ อะไรในเทปของเจสัน มาราสอันนั้นมันพิเศษกว่าคนอื่นยังไง อย่างที่ปาเต็ดพูดครับมันเป็นอะไรที่เราเห็น นั่นแหละดิ เห็นแบบว่ามาตั้งแต่เกิดแล้วคนเล่นกีตาร์ร้องเพลงไป แต่ว่าเวลาเขาจับกีตาร์แล้วร้องเพลงไปด้วยมันมีพลังดึงดูดอะไรบางอย่างที่ผมว่าก็คนทุกคนก็อาจจะไม่ได้เห็นที่พิมพ์เห็นแต่ว่าผมเห็นมันนั้นแล้วแบบว่า คงมีบางอย่างที่สื่อกับเรา ใช่ เป็นพิเศษ เหมือนได้เขาเล่าเรื่องของเขาจาก
การถือกีตาร์ แปลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการเล่นกีตาร์มันหมายถึงเพลงที่เขาร้อง ใช่ครับ วิธีการเล่าเรื่องข ใช่ องเขา มันเป็นทั้งหมดเลยภาพนั้นแล้วก็พลังที่เราได้มาจากตรงนั้น จากการดูเทปอะในร้านแมงป่องที่เราเดินผ่าน ในร้านแมงป่องด้วย ซึ่งผมรู้เลยตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรที่เราอยากจะลองทำอย่างน้อยขอลองเล่นดูมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้นเล่นกีตาร์เป็นอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ ไม่เป็น โอเค เมื่อเห็นสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่ทำต่อไปคืออะไรครับ คือไปร้านกีตาร์กับแม่แล้วก็ไปซื้อกีตาร์จำได้เป็นคลาสสิกกีตาร์คลาสสิกสายไน สายเอ็น ลอนใช่ รุ่น Yamaha C40 อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจประมาณ จริงๆ ใกล้เคียงกับกีตาร์ตัวแรกของพี่ เหรอครับใช่ ทำไมมันมาถึงขั้นนี้ได้แล้ว ผมไม่ได้ไปไหนเลยครับ โอเคต่อครับไม่มีอะไรครับ ก็ต้องแบบซื้อมาแล้วก็เริ่มเหมือนทุกคนเลยแบบเริ่ม cover เพลงตัวเองอยากจะลอง โอเค เพลงที่ตัวเองชอบแล้วก็ เล่นเจสันมาราสด้วยไหม จริงๆเล่นหรือเปล่าเล่นครับเล่นเพลงไหนที่ดังตอนนั้น I'm Yours แล้วก็เล่น Maroon 5 อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเหมือนจะว่าไปวัยรุ่นหัดเล่นกีตาร์ทั่วไปแหละ ครับ ก็เอาเพลง ใช่ ฮิตๆมาลอง cover ดู ใช่ครับใช่ มันนำไปสู่การแต่งเพลงเองได้เมื่อไหร่ครับ มันนำไปสู่เมื่อตอนที่เราเริ่มสเต็ปแรกคือผมเริ่มทำ YouTube Channel ของตัวเอง โอเค เป็นช่องแบบเล็กๆเลยเอาไว้ลง cover ที่ตัวเองทำเพราะว่าอยากจะรู้สึกว่าเล่นให้ตัวเองฟังมันไม่ได้ฟีดแบ็กอะไรครับเราอยากรู้ว่าแบบคน react ยังไงกับสิ่งที่เราทำไปก็เลยเริ่มเอาเพลงที่เราไป cover เอาไปดัดแปลง rearrange ใหม่ลง YouTube แล้วก็ทำมาเรื่อยๆประมาณปีกว่า 2 ปีได้ครับก็เลยรู้สึกว่าแต่เพลงทุกเพลงที่เราเลือกมา cover เราเอามาเปลี่ยนคีย์เราเอามา rearrange คอร์ดนิดๆหน่อยๆจนคนชอบทักว่าแบบมันยูชอบที่ยูมา rearrange มันไม่เหมือน original เลยจนผมฟังมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าทำไมเราไม่ลองทำอะไรที่มันเป็นของเราเองบ้างครับ แต่เดี๋ยวนะตอนที่คุณซื้อกีตาร์ตัวนั้นน่ะคุณบอกว่าคุณยังเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลย ไม่เป็น คราวนี้ผมมันเร็วมากเลยนะจากคนเล่นกีตาร์ไม่เป็นมาร้องมา cover แล้ว arrange เองด้วยอีกต่างหาก ครับ ไอ้ช่วงระหว่างนั้นคือมันเกิดอะไรขึ้นคุณเรียนหรือว่า ผมเรียนจาก YouTube นี่แหละครับใช่เรียนจาก YouTube แล้วก็ซื้อโปสเตอร์ที่มันเป็นคอร์ดชาร์ตว่าคอร์ด C จากอย่างนี้ ถ้าเป็นบาร์คอร์ดจากนี้ ถ้าแบบจับที่เฟรต7ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆจำเรื่อยๆว่าแพทเทิร์นเป็นยังไง แต่ว่าผมโชคดีที่ได้ฝึกกลองมาก่อนมันเลยแยกประสาทได้ ก็เลยร้องไปด้วยเล่นไปด้วยได้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ค่อยๆฝึกมาเรื่อยๆจนแบบเราเริ่มเข้าใจละเอาคอร์ด major 7 มาแทนตรงนี้ได้แบบ diminish เป็น transition อันนี้ก็เลยนะครับ develop มา ก็คือภูมิไม่เคยเรียนทฤษฎีดนตรีเลย ไม่เคยครับเคยเรียนคลาสใน high school แต่ว่ามันไม่ได้เรียกว่าทฤษฎี วิชาดนตรีทั่วไป ใช่ครับใช่ก็ค่อยๆฝึกฝนมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าจริงๆ จุดเด่นของงานของภูมิมันไม่ใช่ทักษะการเล่นหรือการร้องมันคือสไตล์มันคือวิธีการแต่งมันคือสไตล์อ่ะซึ่งอันนี้ผมว่าแบบโอ้โหมันเป็นเรื่องพิเศษมาก ขอบคุณมากครับ โดยที่ไม่ได้เรียนด้วยคือเรียนจาก YouTube ทั้งหมดเลย ใช่ เพลงแรกที่แต่งแล้วปล่อยใน YouTube คือเพลงอะไรฮะ เพลงแรกที่แต่งปล่อยใน YouTube ชื่อว่าเพลง Beck อะครับ Beck มาจากอัลบั้มชุดแรกเป็นเพลงแรกที่แต่งเลยแล้วก็ออกไปดิบๆอย่างนั้นเลย ช่วงแรกเราแต่งเพลงมันที่มาของเพลงที่แต่งมันมาจากอะไรอะ ก็คือเรื่องเล่าประสบการณ์ที่มีในการเป็นวัยรุ่นในตอนนั้นนะ เบคนี่คืออะไรจีบหญิงไม่ติด ใช่จริงๆครับใช่ ตอนนั้นจีบฝรั่งนิวซีแลนด์คนหนึ่งครับจีบไม่ติดก็เลยเอามาทำเป็นเพลง แล้วเขารู้ป่ะ รู้ครับรู้ครับ แล้วมันมีผลอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีครับตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่เขาแต่งงานไปเรียบร้อย งั้นแวะคุยเรื่องนี้หน่อยเพราะได้ยินมาว่า คือถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นบ้านที่มีอิสระเสรีในด้านความคิดพอสมควรแหละนะแต่มีกฎระเบียบด้วยคุณแม่บอกห้ามมีแฟนก่อนอายุ 18 ใช่ตอนแรกคือเป็นกฎที่บ้านคือแบบอย่ามีแฟนเลย อย่างเงี้ย ทำไมอะคุณแม่บอกไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับอันนี้ จริง ก็ ปะ ไม่รู้จริงๆซึ่งเอาจริงๆคนเราก็คงแอบไปมีนะ คือไม่มีใครทำตามกฎนี้ได้แต่คือเป็นรูที่นั่นแหละที่บ้านจะมีกฎ แต่ถึงขนาดบอกว่าแบบต้องดึงกลับมาอยู่กรุงเทพเลยเพราะกลัวเหมือนเสียคนหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะอันนี้ใช่ป่ะหรือเป็น อันที่ ข่าวลือ อันที่การย้ายกลับมา อ่า ครับจริงภูมิกะจะชิงทุนเรียนต่อที่นู่นนะครับเรียนภาพยนตร์ที่นู่นด้วยแต่ว่า
ก็พ่อกับแม่ก็เห็นว่าไปลองกลับมาเรียนไทยบ้างไหมก่อนที่เราจะปล่อยให้เราแบบไปที่ไหนก็ได้เลยอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละฮะก็เลยตัดสินใจฟังแล้วลองมาเรียนกรุงเทพดู ซึ่งจริงๆเป็นความคิดที่พี่สนับสนุนมาก เพราะว่าจริงๆ ตอนแรกก็คือไม่เห็นด้วยเลยแบบเด็กโตที่นู่นแบบเด็กฝรั่งจะมีความอินดิเพนเดนต์ตั้งแต่อายุ16 ละ 16 ทุกคนก็ไปทำงานไปอยู่ในเป็นบาริสต้าในคาเฟ่บ้าง ไปส่งหนังสือพิมพ์บ้างแบบอายุ 18 ปุ๊บคือย้ายออกจากบ้านอยากอยู่กับพ่อแม่แล้วแต่ว่า culture ประเทศไทยหรือว่า culture เอเชียมันจะคนละเรื่องกันเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องอยู่กับพ่อแม่นะมันเป็นเรื่องของจะว่าไปมันคือคอนเน็กชัน ใช่ครับ การมีเพื่อนฝูง ใช่ครับ ซึ่งแบบ ใช่ มันจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้า ใช่ ถึงแม้ว่าฟังดูแล้วมันอาจจะเหมือนดูเป็นเรื่องงี่เง่า ใช่ครับ คอนเน็กชัน คือตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจคือเราแบบเฮ้ยเราจะมีคอนเน็กชันไปทำไมในเมื่อเราแบบมุ่งมั่นจะทำตรงนี้เราจะไปเรียนตรงนี้แล้วแม่จะชิงทุนมาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจครับที่ฟังในตอนนั้นเราได้กลับมาไทยได้มาสร้างคอนเน็กชันจริงๆที่นี่ ตอนนั้นเรามีฝันแบบอยากไปเรียนต่ออะไร หรือวาดภาพอนาคตจะประกอบอาชีพอะไรไว้บ้างไหม ตอนนั้นคือภาพยนตร์อย่างเดียวเลยภูมิ ทำไมถึงชอบภาพยนตร์ ภูมิหลงในภาพยนตร์หรือว่ามีเดียตั้งแต่ภูมิเรียน Media Studies ในม .5 ครับ โอเค ม .5 ม .6 ม .7 ก็คือชอบมากในการอยู่เบื้องหลังในการได้แบบเขียนบท craft story เอาไอเดียมาสร้างให้มันเป็น moving image ซึ่งมันแบบนี้มันจะ affect คนยังไงอะไรเงี้ยซึ่งภูมิชอบมากมันเป็น craft ที่แบบว่ามันต้องทำงานเป็นทีมจริงๆ กลับมาเรียนที่เมืองไทยมาเลือกเรียนฟิล์ม ครับ ตอนนั้นมันคือเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องกลับมาเรียนเมืองไทยนะ ก็เรียนจบแล้วครับก็เป็นช่วงที่ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อคนเดียวไหมหรือว่าจะกลับมาอยู่กับเบสที่กรุงเทพกับครอบครัวสุดท้ายแล้วก็ยอมพ่อแม่ ก็เลยแบบกลับมาลองเรียนฟิล์มโชคดีที่มหิดลอินเตอร์ตอนนั้นมีคอร์สฟิล์มเป็นอินเตอร์ซึ่งตอนผมกลับมามันมีไม่กี่ที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นนิเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมอยากเรียนฟิล์ม แบบฟิล์มจริง โดยตรงก็เลยเลือกที่นั่นครับ ๆ แล้วดีไหมฮะให้เรียนที่นั่น ดีครับดีเป็น 4 ปีที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเกี่ยว ต กั อบ นนี้คือเรียนจบแล้วใช่ไหม เรียนจบแล้วครับเพิ่งจบปีที่แล้วครับ ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ว่าอาชีพฟิล์มในประเทศไทยนี่เป็นอะไรที่ยากมาก ใช่ไหม อันนี้เป็นความจริงที่เด็กฟิล์มทุกคนซึ่งจบไปก็จะรู้แล้วว่าแบบโอกาสมันน้อยเหลือเกินถ้าไม่ได้ break through หรือว่าไม่ได้มี connections จริงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ เพราะว่าปีหนึ่งมันมีหนังอยู่ไม่กี่เรื่องเองอะ จริงๆครับจริงมากๆเลย มันจะเหลือโอกาสเยอะได้ยังไง ใช่ก็คือต้องดิ้นรนออกมาแต่จริงๆสายครีเอทีฟทุกด้านผมรู้สึกว่าในปัจจุบันนี้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกด้านแล้วครับไม่ว่าจะจบกราฟิกดีไซน์มาจบทีวีมาจบนิเทศมามันก็คือมันเป็นยุคเทคโนโลยีที่สมมติอยู่มี A7X อยู่ก็ไปถ่าย 4K แบบ stabilize สีได้ทุกคนถ่ายภาพสวยได้แล้วคือมันยิ่งต้อง value ในไอเดียกับคอนเทนต์ของเราว่าเรามีอะไรจะมาเล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าการกลับมาในเมืองไทยคราวนี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นอาชีพนักดนตรี ใช่ครับซึ่งภูมิก็งงว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราเลย แต่ว่ามันกลายเป็นอาชีพหลัก มันเริ่มต้นที่อะไรครับอา เริ่ ชี ม พ ต้น นี้ เริ่มต้นที่ปานภูมิปลายปีหนึ่งครับ ครับ ตอนนั้น Rats Records มีวงชื่อว่า The Whitest Crow ซึ่งพีเตอร์นักร้องนำก็เรียนอยู่คณะเดียวกับภูมิเรียนดีไซน์ แต่คณะอาร์ตเดียวกับภูมิ ครับ เขาก็ไปเจอ cover ภูมิใน YouTube ก็เลยลองส่งไปที่ค่าย แล้วก็ค่ายก็สนใจว่าเฮ้ยน้องคนนี้ดูน่าสนใจดี ก็เลยชวนเข้าไปคุย แล้วก็หลังจากนั้นก็ภูมิก็แบบโอเคเลยทำเพลงสากลเพลงต่อเพลงมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ คือแปลว่าเราคุยกับค่ายแรกก็เริ่มต้นทำงานด้วยเลย ใช่แล้วครับ ตอนนั้นเราไม่ได้มีมองค่ายอื่นไว้เลยเพราะว่าจริงๆมันก็มีค่ายดังๆ เยอะแยะไปหมดเลยแบบ Small Room Spicy This What the Duck อะไรเยอะแยะไปหมด คือตอนนั้นก็ไม่ได้มองว่าแบบว่าภูมิไม่ได้มองว่าภูมิต้องอยู่กับใครหรือว่าแบบไม่ได้มองว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ตรงกับเราที่สุดแต่ก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสครับแล้วก็เป็นโอกาสเดียวที่เข้ามาในตอนนั้นก็เลยแบบลองทำ คือตอนนั้นเราไม่คิดด้วยซ้ำไปว่าเราจะมีโอกาสนี้ ใช่ ดังนั้นใครมาชวนก็เอาไว้ก่อน ลองดูครับลองดูมันไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว ก็เลยลองทำ ตอนที่เขาชวนนั้นเรามีเพลงครบอัลบั้มแรกหรือยัง ไม่มีครับมีเพลงเดโมเดียวเพลง เหรอฮะ เล็กนี่แหละครับที่ภูมิลง SoundCloud ไปในปี 2013 ซึ่งแล้วมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะทำทั้งอัลบั้มได้วะ จริงๆต้องถามค่ายเดียวว่าเขาแบบมั่นใจกับภูมิได้ยังไง เขาบอกไหมทำไมเขาถึงสนใจเรา
ไม่ได้บอก specific ว่าแบบทำไมสนใจเรา ก็คงแบบว่าคงเป็นภาพรวมสไตล์ vibe ที่เราทำดนตรีมาก็เลยภูมิเองก็ไม่ได้คิดมากก็แบบว่าลองทำดูไม่ได้เป็น contract เซ็นยาว 4-5 ปีอะไรอย่างงี้ทำเรามีของอยากจะทำเมื่อไหร่ก็เข้าไปทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เริ่มต้นทำอัลบั้มแรก ใช่ครับใช่เริ่มตั้งแต่จุดนั้นเลย เราแต่งเองทั้งหมดเลยป่ะฮะในอัลบั้มแรก ใช่ครับทุกเพลงเริ่มต้นกับภูมิบทแต่ช่วงแรกภูมิเป็นคนที่ยังไม่ได้เป็นหัวโปรดิวเซอร์ขนาดนั้นก็คือจะแต่งกีตาร์โปร่งแต่งเสียงร้องแล้วเข้าไปมีอะไรอยากเติมอะไรอย่างงี้เขาจะดึงคนเข้ามา ก็จะมีพี่มาช่วย ใช่แต่ก็โชคดีครับก็ค่อยๆ develop มาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็แบบรู้แล้วว่าเราต้องการ เราต้อง แบบไหน ทำยังไง ทั้งหมดใช่ครับ อัลบั้มแรกที่ออกมาประสบความสำเร็จไหมในเมืองไทย ประสบความสำเร็จไหมในเมืองไทยใน audience กลุ่ม niche ที่ภูมิมีภูมิว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับก็ดีใจครับที่ได้ทำออกไปรู้สึกภูมิปล่อยไปปี 2017มั้งครับแล้วก็ไปวางขายที่งานแคทแล้วก็ขายหมดในวันนั้นใช่ครับ ตอนนั้นวางขายไปกี่แผ่นอะ ไม่เยอะ แต่ก็หมดอะ แต่ก็หมด เตรียมไปเท่าไหร่ก็หมด แค่นั้นก็ดีใจแล้วครับดีใจ มันก็คือปีช่วงเดียวกันกับที่คุณไปเล่น Melody of Life ซึ่งผม ใช่ครับ ได้เห็นก็คือ ใช่ครับ ก็คือในปีนั้นแหละ ปีแรกที่คุณ ปีแรกที่ปล่อย ทำอัลบั้มแล้วก็ปีนั้นก็ได้ไปเล่น Big Mountain ด้วย ใช่ครับใช่ ตื่นเต้นไหมฮะกับสิ่งที่มันเหมือนถาโถมเข้ามาเหมือนกันนะแต่มันเหมือนเป็นระลอกแรก ครับ ของจริงยังไม่มา ใช่ครับ ระลอกแรกนี่มันเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากครับก็คือไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งจะได้เป็นชื่อเราอยู่ในไลน์อัพอะไรแบบนี้ได้ไปเล่นเฟสติวัลมันคือความฝันว่าแบบไกลมากๆซึ่งเราไม่นึกว่าเราจะได้จบอัลบั้มปุ๊บได้ทำทันทีเลยอะไรอย่างงี้ก็ดีใจครับไม่มีคำว่าแบบว่าถึงมันต้องรอช่วงเวลาการทำกว่ามันจะได้มีชื่อเสียงมันก็คุ้มอะกับทุกอย่างที่มันเข้ามา พี่เชื่อว่าช่วงนั้นเนี่ยในเชิงรายได้อะมันคงยังไม่มีอะไร คือ เป็นชิ้นเป็นอัน ใช่ครับอย่าเรียกว่าเป็นอาชีพ ดีก ใช่ ว่า ไหม ก็คือเป็นแบบเป็นเกียรติมากกว่าที่ได้ไปเล่นอะไรอย่างงี้เราไม่ได้คิดเป็น แล้วเราไม่รู้สึกคือตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกว่าเอ้ยกำลังสนุกดีว่าหรือเฮ้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่อาชีพเราแล้วเว้ยหรืออะไร คือตอนนั้นไม่ได้มองเป็นอาชีพเลยครับเพราะดนตรีนักดนตรีน่าจะรู้ดีถ้าไม่ได้อยู่กับค่ายใหญ่ที่มันมีระบบแบบ income passive income อยู่แล้วก็คือมันเป็นอะไรที่เป็นล้ำซ้ำแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาชวนเราไปเล่นนี้อ่ะก็ได้ ได้ ก้อน มาหน่ เงิ อย น นึง ค่ากินขนมในเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้คิดไปไกลเลยว่าแบบเอ้ยนี่มันจะเป็น business model ของเราในอนาคตน่าจบมาเราจะต้องทัวร์แบบนี้อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ แปลว่าตอนนั้นมุมหนึ่งมันก็กึ่งงานอดิเรกเรายังคงเป็นนักศึกษาเราก็มีหน้าที่หลักก็คือ การเรียน หงสือ มาก่อนตลอดเลยครับ แล้วทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยคือมีชาวต่างชาติ ครับ ติดต่อมา ใช่ครับ ขอเสนอตัวเป็น management ให้อย่างนี้ ใช่ครับใช่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะอันนี้ จริงๆ มันเริ่มต้นจากเพลงหนึ่งในอัลบั้มครับชื่อว่าลองก่อน โอเค ซึ่งเพลงนี้ภูมิแต่งเองแต่งเร็วมากๆเลย แล้วก็ทำเสร็จเร็วมาก แล้วก็กำกับเองด้วย แล้วก็ลงไปใน YouTube ซึ่งภูมิคิดว่าเพลงนี้แบบไม่เคยแต่งเพลงไหนแล้วออกไปแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรามั่นใจมาก เพลงนี้แหละคนต้องรู้จักเราทุกคน คือแบบนี่คือซิงเกิลเอกของเรา ใช่ อะไร นี่ อ คื ย่า แบ งนั้นเลยใช่ไหม มันเป็นตัวภูมิที่สุดในโลกแล้วเพลงเนี้ยมันไม่มีใครทำซาวด์แบบนี้แล้วจำได้ปล่อยไปแล้วคิดว่าแบบมันต้องติดชาร์ต มันต้อง แคท โดน ใไทย อะมันต้อง แๆเลย โดน มันต้องติดชาร์ตทุกที่แน่ๆเลยซึ่งออกไปประมาณ 3-4 เดือนคือแบบเงียบมาก เหรอแม้แต่อย่างในแคทก็ไม่ ใช่ ดัง ไม่มีใครพูดถึงมาแล้วแบบหรือว่าเราคิดผิดไปวะอย่างงี้หลังจากนั้นครับเพื่อนก็เริ่มทักมาเพื่อนที่นิวซีแลนด์เริ่มทักมาแบบเฮ้ยยูมาเป็นศิลปินที่เมืองไทยเหรอไอ้ก็แบบเฮ้ยยูรู้ได้ไงคนรอบตัวไอ้ไม่พูดถึงมันเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปเจอเพลงภูมิในบล็อกของ Reddit Reddit เป็นเว็บคล้ายๆเหมือนพันทิปของไทยอะตัวมัน คือ เป็น สะสมของที่ผู้คนพูดถึงอะไร ใช่ งี้ย เป็น อามา บล็อก ชร์ ที่แบบว่า กัน ใครจะพูดอะไรก็ได้เป็นฟรี แล้วภูมิไปอยู่ในอินดี้โซนของตรงนั้นครับ หลังจากนั้นมันก็ไปติดชาร์ตที่เมืองจีน ไปติดชาร์ตคนทางด้านยุโรปก็เริ่มแบบแท็กมาใน Facebook ใน Instagram อะไรเงี้ยซึ่งภูมิงงมากๆเขาคนส่วนใหญ่บอกว่ามันขึ้นใน YouTube algorithm มันขึ้น recommended ให้เขาก็เลยกดเข้าไปดู หลังจากนั้นก็สัมผัสแรกของได้ international fan base ก็คือจากตรงเนี้ยครับจากลองก่อนซึ่งภูมิเองก็ไม่รู้ว่า ซึ่งเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้ด้วย ใช่ครับ มันเกิดขึ้นเอง มันเป็น organic reach ที่แบบว่าภูมิไม่ได้ไป boost ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยแล้วเขาไปเจอแบบไม่นานจากนั้นครับ ก็มีชาวไต้หวันติดต่อไปเล่น ฮะ งานชื่อว่า Luck Fest
ซึ่งเป็นmusic conference music conference / festival ซึ่งเป็นงานที่เอาศิลปินหลายๆประเทศไปรวมตัวกัน แล้วก็เล่นให้อย่างปาเต็ดดูเล่นให้ เล่นให้คนจัดงานเฟสติวัลอะไรอย่างนี้ดู โชคดีปีนั้นผมได้ไปลักเฟส ใช่ครับ เป็นครั้งแรก ใช่ รู้สึกมันเป็นครั้งแรกของลักเฟสมาหรือ ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรก เลยใช่ จัดในเมืองเล็กๆด้วยไม่ได้จัดในไทเป ใช่ครับ ด้วย ไทหนาน นะฮะแล้วก็ได้เห็นภูมิเล่นวันนั้น ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆสถานที่เล่นนี่มันก็เป็นเหมือนตึกแถวห้องนึงอ่ะ ใช่ ลงไปเล่นชั้นใต้ดิน มีคนยืนดูอยู่ประมาณสักคิดว่าไม่น่าจะเกิน50 คนมั้ง ครับ นะ ตอนนั้นผมไปสายมากเลยครับแบบไปถึง จำได้ว่า คือ ห วิ่ง อบข้าวหอบ เข้า ของ ไป มา เลย แล้วก็เข้าไปเล่นเลย ใช่ครับเล่นทันทีเลยไม่มี sound check ไม่มีอะไรเลย แต่กลายเป็นว่าไอ้งานเล็กๆที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ ของไต้หวันในสถานที่เล็กๆที่มีคนดูอยู่แค่50 คนแต่บังเอิญไอ้50 คนนั้นน่ะมันคือคนค่อนข้างสำคัญในวงการเพลงทั้งสิ้นมันคือบรรดาคนที่จัดงานเทศกาลดนตรี ใช่ครับ จากทั่วเอเชีย ใช่ ไป ครับ รวมตัวกันอยู่ ใช่ ลักเฟสมันเปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณบ้างครับ มันทำให้ผมเห็นว่า การเล่นดนตรีมันสมัยก่อนเราแค่ลิมิตตัวเองว่าแบบกรุงเทพนี่แหละคือนี่คือที่ของเรา แต่พอเราได้ออกไปนอกประเทศปุ๊บได้ไปเจอว่ามีคน appreciate เราจริงๆมีคนที่แบบอยากจะชวนเราไปเล่นนู่นไปเล่นนี่มันเปิดมุมมองการเป็นนักดนตรีมากกว่าครับคือไปเล่นปุ๊บโอกาสมันไม่ได้มาทันทีเลยคือไปเล่นปุ๊บมันได้เจอผู้คนได้เจอทีม management ที่ตอนนี้เป็น management ในภูมิได้สร้าง connection อันนี้ว่าสำคัญที่สุดได้เจอนักดนตรีที่นู่นด้วย นี่คือความสำคัญของการไปเล่นในงานที่เขาเรียกกันว่า Showcase Festival ใช่ครับ หรือว่า Music Conference ครับ นะครับ คือล่าสุดในเมืองไทยนี่ก็เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นาน ใช่ครับ นี้เอง ใช่ นะฮะก็คือบางกอก Music City ครับ ผมโชคไม่ดีคือภารกิจเยอะมากช่วงนั้นเลยไม่ได้ไปร่วมงานแต่ว่าก็ติดตามใน Facebook ครับ มันน่าเสียดายมากที่ผมจะรู้สึกว่าคนในวงการเพลงเราอะไปร่วมงานนี้น้อยเกินไป ครับ ทั้งที่ความจริงแล้วนี่คือตัวอย่างหนึ่งว่าแบบงานมันจะเล็กแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าคุณเต็มที่กับมันอะแล้วมันต้องการคนเห็นแค่คนเดียวพอเลย ใช่ครับใช่ แต่บังเอิญเป็นคนสำคัญ ใช่แค่นั้นเลยจริงๆ แค่นั้นเอง มัน จริงๆ แค่เป็นโอกาส อาจจะมองว่ามันเป็นโอกาสที่แบบเล็กน้อยมากๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นโอกาสครับซึ่งใครเป็นนักดนตรีไม่ควรทิ้งคำว่าโอกาสจริง เกิดอะไรขึ้นฮะหลังจากลักเฟสที่เพราะว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมจำได้ว่าผมเห็นภูมิเล่นในลักเฟสเห็นภูมิมาผมก็รู้สึกดีใจเว้ยมีศิลปินไทยมาเล่นงานนี้ด้วยเราจะได้แบบเหมือนกับมีอะไรอวดเพื่อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้ดีนะเว้ยลองไปดูกัน แต่ว่าพอหลังจากลักเฟสพี่รู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าไม่ว่าไปที่ไหนพี่ได้ยินแต่คนพูดถึงภูมิในทุกที่ในทุกงานคอนเฟอเรนซ์ที่พี่ตะเวนไป ครับ มันเกิดอะไรขึ้นฮะหลังจากนั้น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับผมว่าเหตุผลหนึ่งเลยก็คือผมโชคดีที่ได้ทำงานในยุคอินเทอร์เน็ตจริงๆคือหลังจากนั้นหลังจากที่ลองกรมันเริ่มมีผู้ฟังจากนอกประเทศมากขึ้นมันก็โกเรื่อยๆแบบ gradual ครับ จนมาถึงซิงเกิลใหม่ของอัลบั้ม EP ชุดใหม่ซึ่งเป็น Lover Boy พอ โอเค Lover Boy ไปเสร็จปุ๊บมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนแผนการทัวร์ก็ออกมาจริงๆโดย management ทีมนั้นแหละ ใช่ ที่ชวน ครับ เราไปเล่นที่ลัก ใช่ เฟ ครั ส บใช่ คุณ ก็คือ วินนิ่ง คุณเวนิก เวนนิ่ง ก็เลยออกทัวร์เอเชียรอบแรกในเดือนเมษปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ ครับ Lover Boy ครับ นะฮะน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าถ้าลักเฟสคือจุดที่ทำให้เพื่อนชาวต่างชาติที่พี่มักจะเจอตามพวก Music Conference ทั้งหลายเนี่ยเริ่มพูดถึงภูมิเนี่ยไอ้ Lover Boy เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่พี่เริ่มเห็นชื่อภูมิมาโผล่ในโซเชียลมีเดียในเมืองไทยคนไทยเริ่มแชร์ คือคงมีคนแชร์เพลงคุณก่อนหน้านั้น แต่ว่าไอ้เพลงนี้มันเริ่มไปถึงตาของคนที่ปกติอาจจะไม่ได้รู้จักภูมิมาก่อนผมต้องเล่าให้ฟังว่ามันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงเพลงนี้ เพราะว่านี่คือเพลงที่แต่งหลังจากอัลบั้มแรกไปแล้ว ใช่ครับใช่เป็นซิงเกิลแรกจากแบบชุดต่อ อัลบั้ม ไป ใหม่ ใช่ก็คือภูมิคงเปลี่ยนดิเรกชันนิดหน่อยครับจากเล่นกีตาร์โปร่งมาตลอดก็เลยอยากลองเปลี่ยนมาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าบ้าง โอเค ช่วงนั้นภูมิอินกับดนตรียุคโมทาวน์นะครับ
แบบ Stevie Wonder Jackson 5 George Benson อยากให้มันมีความโซลแต่ว่ามีเอลเมนต์ของป๊อปเข้ามาด้วย ก็เลยแต่ง Loverboy ขึ้นมาใช่ แต่ว่าพี่ว่าจุดแข็งของเพลงนี้มันคือมิวสิกวิดีโอที่ทุกคนพูดถึงหมดเลยว่า ใช่ครับ พี่จำได้ว่าครั้งแรกที่มันถูกแชร์ออกไปเนี่ยมีคนพูดว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้ทำให้พัทยากลายเป็นไมอามี่ คือแบบมันทำได้ยังไงวะมันเดินหาดเดียวกับเราหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเราไปแล้วมันถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวยอย่างนี้ ภูมิโชคดีมากครับคือตอนนั้นภูมิรู้จักกับพี่จีนคำขวัญพี่ภูมิกับ ซึ่งก็เป็นเพื่อนแม่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วก็ภูมิเคยเจอพี่จีนตั้งแต่เด็กๆเคยเรียน ครับ โรงเรียนศิลปะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามผลงานของพี่เข้ามาสักพักก็ติดตามผลงานของภูมิมาสักพักก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเรามาลองทำงานด้วยกันไหมพี่อยากทำ MV ให้ภูมิก็อยากให้พี่ทำ MV ให้ก็เลยทำเพลงนี้เสร็จก็เลยแบบพี่จีนครับพี่จีนเห็น MV นี้เป็นภาพยังไงไปเลยภูมิจัด เอาตามนั้นเลย ภูมิทำตามทุกอย่างเขาก็เลือกพัทยาซึ่ง ทำไมอ่ะพัทยามันดูแบบ ใช่ตอนแรกที่เขาบอกพัทยา มั มัน ไม่คูลเลยอะ แบบพัทยามันจะออกมาเป็นยังไง คือแบบพัทยาในภาพของภูมิก็คือแบบฝรั่งแก่ๆอาบแดดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยคูล จะเป็นยังไงเราคือตอนไปถ่ายก็คือเป็นครูไม่กี่คนเนี่ยประมาณ3-4 คน ครับ ถ่ายด้วยกล้องโซนี่กับคาราสเตดี้แคมแค่นั้นเลยทุกอย่างเป็น natural lighting หมดเลย ก็นั่นแหละเดินถ่ายประมาณ2 วัน 1 คืนแล้วก็ตอนถ่ายไปก็ไม่นึกว่า ตอนที่เราเดินไปมันก็เห็นมันเป็นพัทยารอบตัว รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้อง acting เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกมาปุ๊บก็คือภูมิก็ตกใจมากครับแบบโอ้โห ปล่อยไปปึ้งฟีดแบ็ดีทันทีเลยไหมครับเพลงนี้ ค่อนข้างดีเลยครับ เป็นเพลงที่ปล่อยไปด้วยระบบการปล่อยเพลงธรรมดาของเราเหมือนเดิมแต่ว่าคนเข้าไปฟังเยอะมากๆด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่เคยเร็วมาในชีวิตก็ดีใจครับตอนนั้นคือเราก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นซิงเกิลที่แบบต้องดังเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้มันห้ามไม่ได้แล้ว มันกลายเป็นคือมีภูมิก็จะต้องนึกถึงเพลงนี้ทันทีไปแล้ว ใช่ครับ เป็น กลาย เพลง เป็น ประ ชื่อเล่น จำตัว ของภูมิไปแล้ว ใช่ไหมเป็นภูมิ Loverboy อย่างงี้ใช่ไหมเพลงนี้นำไปสู่สเต็ปใหม่ของอาชีพเราเลยไหมฮะ ภูมิว่าพาไป ไม่มากก็น้อยอะนะ ใช่ครับ ไหม ก็คือมันกลายเป็นซิงเกิลที่เราใช้แบบเป็นheadlining เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นซิงเกิลที่เราพาเราไปทัวร์ในปีที่แล้วก็ในปีนี้ด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งอันนี้จริงเลยเพราะว่าอันนี้พี่ยืนยันได้เนื่องจากว่าเวลาคุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาติเนี่ยคือเราอยากรู้ไงว่าเฮ้ยทุกคนพูดถึงภูมิหมดอะแล้วภูมิจะถูกยกเป็นตัวอย่างของศิลปินอินดี้โลคอลอินดี้ที่ break through ไปสู่ตลาดที่มันกว้างขึ้นแล้วก็เราก็จะถามเขาว่าแบบรู้จักภูมิได้ยังไงอย่างน้อย 80% ก็จะตอบว่ารู้จักผ่าน MV เพลงนี้ ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะได้ไปเห็นคุณแสดงสดก็ครบเครื่องก็เรียบร้อยรู้จักดีเลยนะฮะจากก่อนหน้า Loverboy มาสู่หลัง Loverboy การทัวร์ต่างประเทศมันเริ่มต้นขึ้นอย่างแบบจริงจังเลยหรือเปล่าครับ จริงๆภูมิแพลนจะไปทัวร์เอเชียก่อน Loverboy ออกมาด้วยซ้ำไปครับคือตั้งแต่ลองกอนมันมีผู้ฟังนิชของมันในแต่ละประเทศแล้วก็คือแพลนเอเชียทัวร์ครั้งแรกคือไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปไต้หวัน2 เมืองอันนั้นคือแพลนมันเรียบร้อยแล้วคือยังไงก็ไปคือโชคดีที่ก่อนจะไปประมาณ 2-3 เดือน Loverboy ก็ออกมาอีกก็เลยยิ่งเรียกคนดูเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปตามแพลนเดิมนั่นแหละแต่ ใช่ ก ครับ ลายเป็นว่าได้รับเสียงตอบรับดีกว่าที่คิดไว้ ใช่ครับใช่ ไอ้กระบวนการนี้อยากให้เล่าให้ฟังละเอียดนิดนึงครับเพราะผมเชื่อว่านักดนตรีหลายคนโดยเฉพาะศิลปินอินดี้นะฮะในเมืองไทยอยากทำมันทำยังไงนะไอการไปเล่นเริ่มตั้งแต่แบบไองานอย่างลักเฟสอย่างนี้ไอโชว์เคสเฟสติวัลแบบนี้มันทำยังไงถึงจะได้ไปเล่นและการไอที่ว่าไปทัวร์ญี่ปุ่นทัวร์จีนอะไรเงี้ยมันทำยังไงครับมันทัวร์ยังไง เอาจริงๆถ้ามันเป็น Music Conference ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี Curator ซึ่งเลือกเราเข้าไปเล่นนะครับซึ่งมันเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เกือบจะทั่วโลก แปลว่าอันนี้เราก็ต้องทำงานออกมาให้มันเข้าตาเขา คือว่าที่หนึ่งเลยที่ต้องสำคัญที่สุดก็คือไงก็ต้องเป็นชิ้นงานของเราครับเพลงของเรา แล้วก็สมมติเรามีผลงานแล้วอยากให้คิวเรเตอร์คนนี้ได้ฟังอยากจะให้เขาชวนเราไปเล่นก็ต้องส่งอีเมลไปอันนี้สำคัญมากเพราะฝรั่งจะอีเมลคุยงานกันตลอดแต่ว่าคนไทยจะมีหลายระบบจะมีแบบ Instagram บ้าง Facebook Message เข้ามาบ้างแต่ว่าตรงที่สุดสำหรับ
curator คืออีเมล มันดูเป็นทางการ ใช่ครับ อีเมลเข้าไปแล้วก็ให้มี press kit ว่านี่สำคัญมาก press kit ก็คือ list ว่าเราคือใคร ภาพการเล่นแสดงสด แล้วก็ผลงานของเราให้กดลิงก์เข้าไปฟังได้เลย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น standard ซึ่งผมก็เพิ่งเรียนรู้มันไม่นานเพราะสมัยก่อนเป็นคนแบบว่าส่งผลงานทางลิงก์ Instagram ส่งไปอะไรอย่างงี้ซึ่งมันไม่ค่อย professional เท่าไหร่นั่นแหละไม่ว่าเราจะมี manager หรือว่ามีเอเจนต์เก่งขนาดไหนในโลก connection เขากว้างใหญ่ขนาดไหน การจะได้ไปทัวร์เมืองนอกจริงๆก็คือการที่เรามี audience base ที่นั่นจริงๆครับซึ่งเป็นอะไรที่ภูมิโชคดีมากที่ภูมิได้ audience base ในทุกๆทวีปแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ภูมิก็มันไม่มีคำตอบครับว่าแบบยูจะอยากจะมี audience ผู้ฟังเป็นคนอเมริกันใช่ไหมยูต้องทำอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ครับคือมันแล้วแต่ว่าดนตรีเรามัน attract คนประเภทไหน โอ้ยากเหมือนกันนะเพราะพี่จำได้ว่าเห็นที่รักเฟสปี 17 ก็คือคนดูประมาณเนี้ย40-50 คนแล้วส่วนใหญ่ก็คือเขาเป็นเดลิเกตอะยังไงก็ต้องอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเขาไม่ได้ไปเพื่อไปดูภูมิด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแต่พอคุณลองทัวร์ประเทศแรกที่ไปคืออะไรฮะญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นโอเคโหมันดูเป็นสนามรบที่แข็งแกร่งมากเลยนะที่แรกที่ไปวันแรกที่เล่นในทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยสถานที่ความจุเท่าไหร่แล้วมีคนไปดูกี่คนประมาณ500 คนนะโหใหญ่นะเนี่ยสำหรับไลฟ์เฮาส์ที่ชิบูย่าครับชื่อว่า WWWX โอเคใช่เป็นไลฟ์เฮาส์ที่ไม่เคยเล่นในไลฟ์เฮาส์ที่อลังการขนาดนี้มาก่อนไปถึงปุ๊บซาวด์เช็คปุ๊บมีเทคเป็นผู้หญิงประมาณ 4-5 คนไปถึงปุ๊บอยู่ต้องการอะไรเสียบเขาทำให้เรียบร้อยในประมาณ10 นาทีผมก็แบบโอ้โห professional มากซึ่งภูมิเองก็ยังแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรแบบยังตื่นเต้นมากๆเลยเราจะมาก่อนขึ้นเวทีมันจะมีนาฬิกาแบบเขาดาวแบบ30 วิอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วจะมีคนหนึ่งแบบเจ้ใส่หูฟังมีไมค์คุยกับคนที่ฟันพาวส์อยู่แบบแล้วเขาดาวแบบว่าแบบ จริงจังมากซึ่งผมแบบตัวสั่นมากแล้ววันนั้นคือไม่รู้ว่าคนจะมาดูหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะเรายังไม่เห็นด้วยว่าข้างนอกมีคนยืนอยู่กี่คนพอออกไปปุ๊บก็ดีใจมากครับมีทั้งแฟนเพลงมีทั้งแบบลุงใส่สูทแบบนักธุรกิจซึ่งเขาแบบคงแบบอยากเดินมาดูไลฟ์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยมีเจอคนหลายประเภทมาเป็นวันที่สนุกมากทำไมเขาถึงมาดูภูมิภูริศอะตอนนั้นนะว่าต้องถามเขา ก็จริงนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเจอการไปดูไลฟ์โชว์ในต่างประเทศหรือว่าในเอเชียมันอาจจะเป็นอะไรที่คอมมอนมากกว่าการซื้อบัตรไปดูมันเหมือนไปดูหนังใช่อาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักขนาดนั้นไม่ต้องร้องเพลงได้ทางอัลบั้มแต่ว่าการที่ได้ไปดูดนตรีสดมันเป็น value สูงมากในแต่ละประเทศในเอเชียคือการจะมีโชว์ที่คนซื้อตั๋วมาดู400 คนทำในเมืองไทยยังไม่ง่ายเลยอ่ะสำหรับวงอินดี้หลายๆวงอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนญี่ปุ่นอาจจะรู้สึกการไปดูโชว์แบบนี้เหมือนไปดูหนังใช่มันเป็น culture ของเขาแปลว่าถ้าฟังอย่างนี้นะประเทศแรกอย่างญี่ปุ่นก็ดูจะเป็นประเทศที่น่าสนใจอย่างน้อย culture การดูไลฟ์เขาค่อนข้างแข็งแรงจากญี่ปุ่นลองไล่เท่าที่นึกออกก็ได้ครับไปเมืองอะไรมาบ้างครับตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้ไล่แบบเร็วๆเลยก็ได้ครับโตเกียวครับโซลไทเปไทหนานยังอยู่ในไต้หวันอาจจะเพิ่งไปยุโรปครับไปเบอร์ลินลอนดอนอัมสเตอร์ดัมเชฟฟิลด์ลีดส์ลูเซิร์นซูริกมิลานทูรินเจโนวาอัมสเตอร์ดัมลอสแอนเจลิสนิวยอร์กวอชิงตันดีซีปีนี้ภูมิเพิ่งกลับมาจากฮานอยไปมุมไบมาก่อนอันนี้ก็ไปอเมริกาแต่ไปทัวร์อเมริกาหลายเมืองอยู่ยุโรปก็ไปแคทวิสที่โปแลนด์ไปบูดาเปสต์ที่ฮังการีมาอัมสเตอร์ดัมกลับไปอีกทีในเอเชียรอบนี้ภูมิกลับไปมาเก๊าโซลโตเกียวโฮจิมินห์คุณไปบาหลีมาด้วยผมจำได้ไปบาหลีมาด้วยไปบาหลีมาด้วยผมเห็นบาหลีอินโดก็ไปจาการ์ตาบันจามาซินพีคันบารูเยอะมากครับจริงๆพอภูมิมาย้อนอย่างนี้แล้วมันเยอะนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตนะคือหลังจากที่ผมได้ดูภูมิครั้งแรกเนี่ยที่ Melody of Life ครั้งที่2ได้ไปดูที่ Luck Fest
รั้งที่ 3 ได้มาดูที่บิ๊กเมลเทนเอง ครับ นะฮะแล้วครั้งทีสี่4เนี่ยผมได้ไปดูที่บาหลี โอ้ครับ ครั้งที่ 5 ได้ไปดูที่ซัมเมอร์โซนิก ครับ คืออยากจะบอกว่า 5 ครั้งเนี่ยโชว์ของภูมิมันดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ โดยเฉพาะเนี่ยครั้งล่าสุดที่ได้ดูที่ซัมเมอร์โซนิกพี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันวงเดียวกันกับที่เห็นตอนเล่นที่ Melody of Life จริงหรือคือทั้งในแง่ของความมั่นใจ ครับ ของตัวภูมิเองแล้วก็กราฟของโชว์ที่ดูเหมือนจะดีไซน์มาให้มันเหมาะกับปริมาณคนดูที่มากขึ้นเรื่อยๆอะ ครับ มันเกิดอะไรขึ้นไอ้พัฒนาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ภูมิว่ามันคงมาจากประสบการณ์การเล่นสดนะครับก็คือจริงๆภูมิเป็นคนที่มีเพลงใต้ชื่อตัวเองประมาณแค่ 14 เพลง จริงๆ14 หรือ 13 เพลงเอง ซึ่งมันน้อยมากสำหรับคนที่ทัวร์เยอะขนาดนี้สำหรับภูมิก็เลยรู้ตัวว่าโอเคเรามีเพลงอยู่แค่นี้เซตในปัจจุบันนี้เรามีแค่นี้มันก็ต้องถ้าภูมิเองเล่นฟอร์แมตเดียวกับที่ภูมิเล่นตลอดเวลาภูมิก็คงเบื่อตายเหมือนกันแล้ว เรายังเบื่อเลย ใช่ครับ คนดูจะไม่เบื่อเหรอ ใช่ เราด้วยการที่คนดูมากขึ้นด้วยการที่เราได้ชื่อเราได้อยู่ในเฟสติวัลมากขึ้น เป็นแบบเป็นวงที่เราเล่นปิดมากขึ้นในต่างประเทศเราด้วยก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นโชว์ที่เราเองต้อง satisfy กับมันก็เลยเริ่มดีไซน์โชว์ใหม่ ไปฝึกลูกเล่นอะไรใหม่ๆเนี่ยมาเพิ่มเรื่อยๆจนได้มาเป็นโชว์ในทุกวันนี้ครับ อยากจะบอกว่าโชว์ภูมิวิภูริศเนี่ยบางโชว์นี่ถึงขั้นมีบีทบ็อกซ์แล้วอะฮะ คือมันมีการทดลองอะไรที่มัน วันนั้นพี่ยังเหวอเลยพี่เห็นที่บาหลีอะเฮ้ยมีโชว์บีทบ็อกซ์ด้วย อะไรวะเนี่ยคือวิธีคิดมันคืออะไรแล้วมันมีอะไรคงอยู่อะไรดึงออกไป จริงๆมันก็เราก็สลับลูกเล่นไปเรื่อยๆครับผมก็คือภูมิอย่างนี้สำคัญที่สุดโชว์ของภูมิที่ภูมิเอาไว้ที่หนึ่งเลยคือคนดูต้องแฮปปี้นั่นคือ priority ของผมเลยสมัยก่อนคือจะแบบไม่ได้วันนี้เราต้องร้องให้ perfect โน้ตนี้เราต้องแบบว่าไม่เพี้ยนนะอะไรกีตาร์เราต้องเล่นให้คลีนที่สุดแต่ว่าพอเราไปโฟกัสตรงนั้นมากเกินไปมันเลยเหมือนแบบเราอยู่ในโซนของนักดนตรีมากไปเราไม่ได้ส่งพลังออกไปจริงๆก็เลยทุกวันนี้ก็เลยโกงคุณก็คือทำให้ยังไงก็ได้ให้คนดูแฮปปี้ให้คนดูเขาจดจำให้มันเป็น 40-45 นาทีที่เขาจะไม่ลืมไปอีกนานนะครับ ก็ทำตัวเป็นคนดูนะใช่ไหมวิธีดีไซน์โชว์ทำยังไง ถามตัวเองว่าภูมิเองชอบดูดนตรีสดแบบไหนผมชอบดูแบบที่ดนตรีสดที่เราเดาไม่ได้แล้วที่เรามีส่วนร่วมมากๆก็เลยดีไซน์โชว์เราให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันมาพร้อมกันก็คือการถาโถมเข้ามาของ เรียกว่าอะไรมันคือซิมโบลิกของความสำเร็จอะเช่นเริ่มมีแมกกาซีนระดับโลก หรือสื่อระดับโลกอย่างแบบ Vice อย่างนะฮะ Rolling Stone ใช่ไหม ครับ ก็มาสัมภาษณ์ ครับ ได้ออกรายการที่มันแบบโอ้โหศิลปินทั่วโลกอยากออกหมดอะ Color Audio Tree อย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ธรรมดาคือการที่จะได้ไปมีส่วนร่วมในมีเดียแบบระดับนี้เนี่ยมันมีผลต่อจิตใจเรายังไงบ้างมันเปลี่ยนความคิดอะไรเกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่บ้างไหม ไม่ได้เปลี่ยนความคิดภูมิอะไรขนาดนั้นเลยครับก็ดีใจมากครับที่วันหนึ่งเขาเห็นแล้วเขาอยากจะมามีความสนใจในการอยากจะสัมภาษณ์ภูมิดีใจมากครับไม่รู้จะ react กับมันยังไงทุกวันนี้ด้วยซ้ำไปว่าแบบอยู่ดีๆเราได้มายืนในจุดนี้ได้ยังไง มีคนให้ความสนใจขนาดนี้ได้ยังไงก็ดีใจครับดีใจ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันสนุกขึ้นหรือมันเป็นส่วนที่ทำให้เครียดคือบางคนอาจจะไม่สนุกกับการอยู่กับสื่อเลยแต่สนุกกับการเล่นดนตรีบ้างภูมิที่หนึ่งของภูมิก็ยังเป็นการเล่นดนตรีสดการทำเพลงอยู่บ้านการแบบหาอะไรที่มันแปลกใหม่ในโลกที่ดนตรีมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบโอเวอร์เพลย์ไปแล้วการที่หาบาลานซ์ในตรงที่มันเป็นอะไรที่มันเฟรชจริงๆนั่นคือภูมิสนุกกับตรงนั้นมากๆอยู่เพรสจริงๆแล้วภูมิเป็นคนที่ไม่ค่อยเลือกออกสัมภาษณ์ออกสื่อเท่าไหร่ครับภูมิไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆรู้สึกว่าภูมิพูดไปมันก็เป็นเรื่องเล่าเดิมๆภูมิโตที่นี่มาทำอะไรอย่างนี้มาแต่ว่าก็ดีใจครับดีใจที่โอกาสมันมาแล้วก็ทำมันไปคำถามที่เขาถามเราจากสื่อระดับโลกเหล่านี้มันบอกอะไรเราบ้างไหมว่าในที่สุดเขาสนใจเรื่องอะไรวะใครที่มันจะ break through ได้มันควรจะต้องเตรียมตัวอะไรครับมันพอจะบอกไหมฮะช่วงนี้เขาจะถามว่าการเป็นศิลปินแบบนี้ในเมืองไทยเป็นยังไงการที่เราเป็นคนไทยแต่ว่าเขาอยากรู้จักว่ามิวสิกอินดัสทรีในบ้านเรามันเป็นอย่างไรใช่แล้วทำไมศิลปินจากฝั่งนี้ไม่ค่อย break through ไป the west บ้างแล้วทำไมอยู่ดีๆเป็นคล้ายๆเป็น
เป็น ambassador ของ Southeast Asia ไปแล้วอันนี้ผมก็ตอบเขาว่าผมตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่ามันเป็นผู้ฟังของประเทศอยู่ที่มีจำนวนนี้โปรโมเตอร์ทางฝั่งนี้เขาเลยจัดคอนเสิร์ตให้ไอมาที่นี่ซึ่งผมก็ตอบอย่างนี้ทุกทีครับผมตอบไม่ได้ มันยังคงเป็นปริศนาอยู่นะ มันเป็นปริศนาของโลกดนตรีสิครับ ที่เราก็คือถ้าใครรู้มันก็คงจะสำเร็จแบบง่ายไปแล้วอะ ครับใช่ถ้าใครรู้ secret code ว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้มันจะได้ผู้ฟังแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ด้วยความที่มันสำเร็จเบอร์นี้เนี่ยมีค่ายใหญ่มีค่ายเพลงที่ใหญ่กว่านี้ management ที่ใหญ่กว่านี้ติดต่อเข้ามาบ้างไหมคือถ้าดูในหนังเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีแบบว่านักธุรกิจถือแฟ้มใหญ่ๆอะไรเงี้ย พร้อมจะ เอาเงินมากองแล้ว มีครับจริงๆมีอยู่บ้างครับ แล้วเรารู้สึกยังไงกับสิ่งนั้น ผมก็รู้สึกดีใจครับที่เขาว่าเฮ้ยเขาเห็นเรามี potential อยากจะมา support financially อยากจะมาช่วยลงทุนอะไรอย่างนี้ แล้วคุณตอบรับหรือปฏิเสธ ภูมินิ่งๆก่อน เพราะภูมิส่วนตัวแล้วภูมิรู้สึกว่าทุกสิ่งที่อย่างที่ภูมิได้มา so far มันไม่ได้มาจากการที่เราหวังผลก่อนครับมันคือมาจากเรื่องเล่าข้างในที่เราจะเล่าทำงานคราฟจริงๆใน pacing timing ของตัวเองแล้วผลงานมันเลยออกมาตรงกับที่เราเป็นจริงๆซึ่งภูมิไม่ใช่ว่าถึงแม้ว่าภูมิจะย้ายไปอยู่ค่ายที่อเมริกาหรือว่าย้ายไปอยู่ค่ายที่อังกฤษมันก็ยังเป็นภูมิเหมือนเดิมเข้าใจคือภูมิเชื่อว่าภูมิอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกแล้วก็ทำเพลงมันก็ค่าเท่ากันภูมิไม่ว่าจะคิดผิดนะแต่ว่าส่วนตัวภูมิแล้วคิดว่าในช่วงเวลานี้สเตจนี้ของชีวิตภูมิแฮปปี้ที่จะทำเพลงจากตรงนี้กับอยู่ใกล้ๆเพื่อนอยู่ใกล้ๆครอบครัวที่ผมรักมากมันเป็นอะไรที่มัน comfortable ที่สุดแล้วในณขณะนี้ครับก็เลยเลือกเป็นอย่างนี้ไปก่อนสมมติผมเดินเข้ามาผมบอกเฮ้ย I manage Ed Sheeran มานะเว้ย เรามีออฟเฟอร์นี่ให้นี่คุณจะเหมือนหนังเรื่อง Yesterday เลยอะ เดี๋ยวคุณจะได้ขึ้นนี่เลย Wembley Stadium เลย Wembley เลย ไปไหม ผมบอกว่ายังดีกว่า เหมือนตอนนี้คุณโฟกัสว่าสภาพแวดล้อมแบบไหนทำให้คุณได้ทำงานอย่างมีความสุข ใช่ครับ เป็นหลัก เพราะผมว่าใน career นี้แล้ว สมมุติว่าถ้าอยู่ไปจะมุ่งทางด้านธุรกิจไปเลย อยากจะแบบเล่นสเตเดียมใหญ่ๆภายในปีหน้าอาจจะต้องทัวร์แบบดัวลีป้าให้ได้ต้องมีนักเต้นมาเต้นฝั่งเราอะไรเงี้ยอยู่ก็จะหลุดไปในโลกนั้นไปเลยคือภูมิยังอยากทำงานใน pacing ตัวเองอยู่ คือที่หนึ่งคือสภาพจิตมันสำคัญมากๆในการทำอาชีพนี้จริงด้วย คือสภาพร่างกายไปทัวร์มามันเหนื่อยเสียงแหบบ้างพักเดือน2 เดือนมันก็กลับมาได้แต่ว่าสภาพจิตสมมติว่าถ้าเราเริ่มงานมันเป็นศิลปะงานที่เรารักจริงๆซึ่งเราไม่ได้อยากให้คนมาแตะต้องมาแบบดีไซน์แพลนให้เรามากๆมันจะสูญเสียตรงนั้นไปครับแล้วมันทำให้เราเครียดมากผมก็เลยขอให้ภูมิแฮปปี้ที่สุดขอให้ภูมิ comfortable แล้วให้ผลงานมันทำงานของมันเองดีกว่าให้ตัวดนตรีทำงานของมันเองดีกว่าไม่ต้องมีอะไรมาปรุงรสไปมากกว่านั้นเห็นว่ามีช่วงหนึ่งนี้ถึงขั้นต้องหยุดทุกอย่างไปหลังจากทัวร์สักที่หนึ่ง ใช่ครับใช่อันนั้นก็คือเริ่มมีสภาพจิตบางอย่างที่ ใช่ครับที่เริ่มไม่สบายใจแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าหลังจากกลับมาจากทัวร์อเมริกาปีที่แล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากๆในทุกด้านนะครับในด้านที่แบบด้านธุรกิจแพลนต้องเป็นอย่างนี้มีคนจะลิงก์กับแบรนด์นี้เพื่อที่จะได้ต่อยอดไปทางนี้ผู้ฟังจะได้มากขึ้นอะไรเงี้ยภูมิเริ่มจนแบบมันซิกไปเลยครับซึ่งเราบอกว่าแบบเฮ้ยเราแค่อยากทำเพลงใครจะฟังก็ฟังก็ดีใครไม่ฟังก็แบบเราไม่อยากต้องไปฟอร์สตัวเองให้เปลี่ยนวิธีการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นทำยังไงทำยังไงกับไอ้สภาวะจิตใจตอนนั้นคือต้องกลับมาภูมิกลับไปแกะเพลง cover ที่ตัวเองเคย cover ตอนเด็กๆที่เราลืมไปแล้วกลับมาลองฝึกมาลองร้องใหม่เหมือนแบบremind ตัวเองว่าทำไมเราเริ่มมันในครั้งแรกมันดีใจไม่ใช่ว่าไม่ดีใจว่าตอนนี้มันเป็นอาชีพหลักแล้วมันทำรายได้ให้เราได้แล้วแต่ว่ามันบางครั้งเราหลุดไปในด้านนั้นเกินไป
มันเลยเบลอความเป็นศิลปะกับธุรกิจมากๆเราหลุดไปในโลกแบบว่าแบบธุรกิจอ่ะนี่คือทัวร์นะอยู่จะต้องได้เงินเท่านี้อยู่จะต้องไปที่นี่ต้องสร้างคนดูเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องดึงตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราแฮปปี้ไหมในงานที่เราได้ทำดนตรีเราทำดนตรีนี้เพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อเอาไปขายกลับไปย้อนดู YouTube ที่เราทำมาวิดีโอที่เราเซต private ไปด้วยไม่ได้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีครับจริงๆว่ารู้สึกว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กที่แบบ passionate มากๆกับการเล่นดนตรีจริงๆไม่ได้ perfect ไม่ได้เลยแต่ว่าเรามันดิบอะแล้วมัน raw มากๆซึ่งผมคิดถึงตัวเองในวัยนั้นเหมือนกันไม่ได้หวังอะไรเลยกับดนตรีในเชิงของธุรกิจในเชิงของการประกอบอาชีพนี้เนี่ยการเงินโอเคไหมครับกับสิ่งที่มันมาตลอด2 ปีที่ผ่านมาโอเคแล้วครับตอนนี้สบายใจตอนนี้ เลย ตอนนี้แค่บอกว่าเราสบายแล้วโชคดีแล้วครับคือดีแล้วครับดีเลยนะโอเคแต่ว่าค่ายไหนจะมาออฟเฟอร์นี่มันต้องตัวเลขธรรมดาไม่ได้นะเตือนไว้ก่อนช่วงแรกๆที่ภูมิประสบความสำเร็จในต่างประเทศเนี่ยคือทุกครั้งที่มีชาวต่างชาติถามพี่เกี่ยวกับภูมิว่าเฮ้ยแล้วในเมืองไทยเขาดังไหมพี่ก็จะตอบเหมือนกันหมดเลยว่าไม่ดังเท่าเวลาอยู่ต่างประเทศอะอยู่ในเมืองไทยโอกาสที่เขาจะเฮดไลน์เฟสติวัลเนี่ยน้อยมากเขาต้องอยู่เวทีงานไทยเขาต้องอยู่เวทีเล็กสุดเลยแต่ปีนี้ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วนะกระเถิบมาเป็นเวทีรองเล็กสุดแล้วตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไงบ้างไหมคือด้วยความที่เราเป็นคนไทยอ่ะแล้วคือพี่ว่าภูมิเองก็ต้องรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จข้างนอกมากกว่าว่ามากกว่าในบ้านตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างภูมิก็ดีใจนะครับคือเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วว่าเราจะเป็นดนตรีเราจะเป็นที่นิยมในที่ไหนคนดูผู้ฟังเขาเป็นคนเลือกเองซึ่งในประเทศไทยดนตรีเราอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมที่สุดซึ่งมันก็โอเคครับเขาอาจจะนิยมแนวอื่นมากกว่าซึ่งดีแล้วแสดงว่าภูมิก็เวลาได้กลับไปอยู่เมืองไทยเราได้มี privacy จริงๆได้ใช้ชีวิตเป็นเด็กกลายเป็นที่พักผ่อนจริงๆได้ไปแบบไปเที่ยวข้าวสารไม่ต้องมีคนแบบเดินหยุดว่าทั้งภูมิหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมากขึ้นแล้วมีมากขึ้นแต่ก็ยังถือว่าแบบว่ายังดีกว่าผู้มีชื่อเสียงหลายคนในประเทศไทยยังไม่เท่าพี่ตูนบอดี้สแลมอันนั้นอาจจะเดินไม่ได้เลยเรามีความพยายามที่จะใช้คำว่าอะไรดีเอาชนะใจคนไทยไหมเช่นทำยังไงว่ามันถึงจะมีเพลงที่คนไทยชอบมากกว่านี้ปัจจุบันยังไม่มีนะครับก็คือภูมิยังเบสตัวเองอยู่ว่าเราชอบแบบไหนเราอยากทำผลงานมาแบบไหนมากกว่านำเสนอไปตามนั้นใช่เพราะเราถ้าเขาชอบเหมือนเลิฟเวอร์บอยออกไปไม่นึกว่าคนไทยจะก็ชอบเหมือนกันใช่ไม่นึกว่าคนไทยจะเอาไปร้องในผับในบาร์อะไรเงี้ยแล้วจนเพื่อนถ่ายมาดูมีคนไปร้องครั้งแรกที่ผมแบบโอ้โหซึ่งแค่นั้นมันเต็มอิ่มทุกอย่างมันสิ่งที่ได้มาหลังจากนี้มันคือมันล้นสำหรับผมแฮปปี้กับตรงนี้มากๆถ้าคนนิยมมากขึ้นก็ดีถ้าคนฟังน้อยลงไปเรื่อยก็ไม่เป็นไรครับมันแล้วแต่ผลงานจริงๆเคยแต่งเพลงเป็นภาษาไทยไหมยังไม่เคยเลยครับทำไมอ่ะเพราะภาษาไทยภูมิมันยังไม่แข็งแรง พอที่จะแต่งเพลงใช่ครับใช่สื่อสารแบบพูดคุยได้สื่อสารเป็นพูดคุยได้แต่ว่าถ้าเคยฟังภูมิสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษกับสัมภาษณ์ภาษาไทยแล้วจะฟังรู้เลยว่าศัพท์ความรู้ในด้านศัพท์มันไม่เท่ากันการเรียนประโยคอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้เรายังใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกอยู่ก็เลยเลือกทำอย่างนั้นไปก่อนแต่ว่าในอนาคตก็เป็นหนึ่ง challenge ที่แบบว่าอยากลองทำดูสักเพลงแต่ว่ามันแปลว่าภูมิไม่คิดจะให้คนอื่นมาเขียนเนื้อให้ตอนนี้ยังครับถ้ายังออกได้ภูมิพูดในเมื่อเราเริ่มต้นมาเป็นคอนเซปต์นี้มันเป็นเรื่องเล่าของเราก็เลยในเมื่อเราทำได้ก็ทำเองไปก่อนครับคุณเป็นคนเขียนไดอารี่ด้วยครับเขียนมานานยังช่วงแรกๆจะเขียนไดอารี่มากกว่านี้ครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะเขียนเป็นเมมโมไว้ในมือถือมากกว่าเพราะว่ามันสะดวกกว่าใช่ช่วงหลังนี้แรงบันดาลใจก็คือการได้คุยกับเพื่อนอายุประมาณภูมินี่แหละที่จบมาแล้วแบบกำลังเขาเรียกว่าติดในลิมโบครับในยุคที่บอกว่าเฮ้ยทำงานอะไรดีอะไรเงี้ยเหมือนแบบอะไรประมาณนั้นครับเรื่องที่เขียนมักจะเป็นเรื่องประมาณยังไงเวลาเราเขียนไดอารี่จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้เขียนความรู้สึกที่เรามีครับแต่ว่าเขียนเฟรสเหมือนว่าได้ยินคนไหนพูดอะไรมาแล้วมันแบบเฮ้ยมันเป็นศัพท์ที่มันดูมีคอนเท็กซ์มากๆเราก็จะมา expand เผื่อเอาไว้ไปเขียนเพลงต่อได้ใช่ครับใช่เป็น thoughts เหมือนแบบ thoughts ของคนอื่นแต่ว่ามัน resonate อะไรกับเราบางอย่าง
ก็เลยเก็บไว้เป็นเมมโมครับ คิดว่าในครอบครัวของภูมิเนี่ยภูมิได้รับอิทธิพลทางความคิดหรือวิธีการที่ทำให้ภูมิเป็นแบบเนี้ยจากใครมากที่สุด น่าจะแม่ครับ คืออะไร เพา อะไร ภูมิ ในตัวแม่ ภูมิโตมากับแม่โตมาแบบซิงเกิลมัมตั้งแต่อายุ3 ขวบ อ๋อ ใช่ แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่นั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านเดียวกับแม่อยู่ก็คือว่าแม่เป็นคนคิดนอกกรอบดีครับเหมือนตอนที่ย้ายไปนิวซีแลนด์ก็คือชีก็ไม่ได้บอกใครมากวันหนึงชีตัดสินใจว่ามันเป็นความฝันที่ชีอยากจะไปอยู่นิวซีแลนด์กับลูกๆชีก็ตัดสินใจทำทันทีจนได้ PR จนได้เป็นซิติเซนเลยคือชีคิดแล้วชีทำครับชีไม่ได้แคร์ว่าคนอื่นรอบข้างจะคิดยังไง แค่เราเชื่อในตรงนั้นแล้วเราทำกับมันทำอะไรแล้วให้ตัวเองรู้สึกแฮปปี้ก็ทำเลย ซึ่งนั่นก็น่าจะส่งผลต่อวิธีคิดแบบภูมิอยู่ ภูมิว่า พอสมควรเลย พอกลับมาคิดแล้ว subconsciously มันเป็นอะไรภูมิไม่เคยห้ามตัวเองให้ไม่ลองอะไรบางอย่างครับสมมติเราสนใจในตรงนี้ภูมิสนใจกลองอ่ะขอแม่ซื้อแม่สนับสนุนสนใจกีตาร์ปุ๊บสนับสนุนอยากจะซื้อ tripod มาตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ YouTube สนับสนุนซึ่งภูมิไม่ได้โตมาแบบสปอยครับคือแบบว่าแค่ไม่เคยมีใครห้ามเราเลย มองอนาคตตัวเองจากนี้ไปสัก10 ปี 20 ปียังไงเราเห็นเราเป็นอะไรอะ ใน10-20 ปีข้างหน้าหรือไม่เห็นหรือไม่มอง ความรู้สึกไกลมากๆอีก10 ปีข้างหน้าผมก็จะ34ไม่เคยคิดไปไกลขนาดนั้นจริงๆภูมิที่มองไว้ใกล้ๆผมอยากเปิดโรงเรียนศิลปะหรือว่าเปิด creative art space อะไรเงี้ยให้คนเข้ามานั่งคุยงานได้เข้ามาทำอะไรสร้างสรรค์ที่ปลอดภัยสำหรับคนทุกอายุอาจจะอยากไปเรียนต่อart therapy นะครับอะไรที่มันลิงก์กับ psychology การที่เอาศิลปะมาบำบัดใช่ทำให้มันไม่ใช่แค่เป็น entertainment แต่ให้มันบำบัดคนที่ป่วยทางจิตหรือว่าป่วยอะไรก็ตามได้จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่ผมสนใจมากๆหลังๆเนี่ยครับ ฟังอย่างนี้มันแปลว่าอีก10 ปีข้างหน้าเพลงคุณจะซีเรียสขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นเพลงแบบบรรเลงสะกดจิตมันมีฟังก์ชันแนลมากขึ้นสมมติเป็นอะไรที่น่าสนใจครับให้ดนตรีมันเป็นได้มากกว่าแค่อะไรที่เราฟังสบายๆให้มันช่วยเราได้จริงๆมันเป็น science psychology อะไรที่แบบว่าภูมิยังไม่รู้เป็นไปได้ ความเนิร์ดในตัวคุณยังมีอยู่ เริ่มคิดแบบเนิร์ดมากขึ้นครับเราชอบเลี้ยงสัตว์ไหมเคยเลี้ยงแฮมสเตอร์ตอนเด็กๆครับแล้วก็ทำมันตกภายใน2 อาทิตย์แล้วมันก็ตายเลยซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าเลี้ยงสัตว์มาต่อไปรู้สึกเอาตัวเองยังไม่ค่อยรอดเลยโอเคถ้าให้บอกนิสัยเสียที่สุดในตัวเราภูมิเป็นคนทิ้งทุกอย่างไว้นาทีสุดท้ายคือยังไงครับคือเราจะแช่สมมติมีงานต้องส่งภายในอาทิตย์หน้าภูมิก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่พอวันสุดท้ายก็ทำทั้งคืนแล้วก็ให้ส่งอะไรประมาณนั้นเรื่องปกติ ลูกสาวผมก็เป็น พี่เองก็เป็น แต่เป็นคนอย่างนั้นนะครับก็เลยแบบว่าทำไมเราไม่เริ่มทำทีละนิดมันไม่ได้ในทุกวันนี้ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้สักทีก็มันเป็นนิสัยเสียเล่นฟีฟ่าก่อนดีกว่าใช่ครับจนวันสุดท้ายค่อยว่ากันโอ้คำถามนี้แต่ว่าเขาลิสต์มาแล้วก็ต้องถามฮะความรักคืออะไรครับ ในฐานะของ Lover Boy ฮะความรักคืออะไรครับฟังดูชีซี่มากครับคือการได้ให้นะครับการได้ให้อะไรก็ได้ให้ในบทเพลงให้ในการที่เรารักใครสักคนหนึ่งมากๆให้ในการที่เราให้เวลาคนหนึ่งมาในการช่วยเหลือว่ามันมีหลายฟอร์แมตแต่ว่ามันเริ่มต้นจากการที่เรา give something ภูมิใจอะไรในความเป็นไทยมากที่สุดภูมิใจในความเป็นไทยที่สุดความเป็นไทยคืออะไรความเป็นไทยคืออะไรมันเป็นอะไรที่ยูนิคมากๆความเป็นคนไทยมันอธิบายฝรั่งฟังก็เขาก็ไม่เข้าใจเพราะมันมีความยังไงดีอะ สบายๆอะไรก็ได้ความเอารุ่มมารวยแล้วกันครับคนไทยเป็นคนที่ compromise เก่งแล้วก็ซึ่งดีหรือไม่ดีซึ่งในบางสถานการณ์ก็ดีในบางสถานการณ์ก็ไม่ดีแต่ว่าเราเป็นประเทศที่สังคมที่ peaceful ซึ่งเป็นอะไรที่น่าภูมิใจครับเรา
ไม่ว่าจะทะเลาะกันเองขนาดไหนแล้วก็อย่างสุดท้ายก็ยังมี peace จะมี harmony อยู่ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มแบบไหนก็ตามเรายังมี peace และ harmony อยู่พอสมควร ภูมิสนใจเรื่องการเมืองบ้างไหม ติดตามข่าวสารการเมืองบ้างไหม ติดตามอยู่ไกลๆอะครับภูมิก็ไม่อยากเข้าไปอ่านอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ แต่ว่าค่อนข้างไม่ค่อยชอบบรรยากาศนี้หรือว่ายังไง ก็ถึงไม่ชอบเราก็เป็นแอดัลในประเทศไทยก็ควรจะรู้เรื่องบ้างอยู่ ก็รู้เรื่องอยู่ครับก็นั่นแหละ พอจะพูดได้ไหมเอาแค่ว่ารู้สึกยังไงกับการเมืองไทยทุกวันนี้ การเมืองไทยก็เป็นอย่างที่มันเป็น แปลว่าไม่อยากพูด ก็ภูมิหวังว่าในอนาคตก็ voice ของทุกคนทุกคนจะได้มีสิทธิเท่าเทียมกันมากขึ้น ทุกคนได้แชร์ opinion เป็นที่ที่คน agree to disagree กันมากขึ้น ไม่ใช่แค่ opinion นี้เป็น opinion ที่ถูกหวังจะเปิดรับทุกๆมุมมอง แล้วก็หา consensus ตรงกลาง middle ground ให้เจอจริงๆมากกว่าครับ ข้อสุดท้ายจริงๆแล้วครับ ถ้าจะพูดกับนักดนตรีคนที่เคยเป็นเหมือนภูมิเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนนะที่ยังแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรทั้งสิ้นเลย แล้วใฝ่ฝันอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะไปทัวร์ต่างประเทศหรืออยากจะประสบความสำเร็จอ่ะ ครับ ถ้าจะมีข้อแนะนำอะไรที่คิดว่ามันเวิร์กสำหรับภูมิมาก่อน ที่จะแนะนำเขาได้ อันนี้เป็น principle เดียวที่ภูมิก็ยังทำอยู่ในตอนนี้ครับคืออย่าไปหวังอะไรกับมันครับ ฟังดูเหมือนไม่ใช่ข้อแนะนำเลย ต้องอธิบายหน่อยละมันคืออะไร คือต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมยูมาเล่นดนตรีครับถามตัวเองว่าทำไมยูชอบยูชอบเพราะว่ายูอยากให้มันเป็นอาชีพหรือว่ายูชอบเพราะว่ายูชอบมันจริงยูแฮปปี้กับการเล่นในห้องนอนกับการโพสต์ไปใน YouTube แล้วมีคนฟัง1,000-2,000 คนหรือเปล่าแล้วถ้ายูพอแล้วกับตรงนั้นปุ๊บครับผมว่านั่นแหละคือยูชัวร์ละทุกอย่างที่มันมาหลังจากตรงนั้นนะไม่ว่ายูจะไปเซ็นกับ Grammy ไปเซ็นกับ Small Room เซ็นกับ Rats Records เซ็นกับ 88 Rising มันไม่มีคำว่าการันตีว่ายูจะ successful จากตรงนี้เพราะว่าดนตรีมันเหมือนศิลปะครับมันไม่ว่ายูคิดว่ายูเป็นดนตรีนักดนตรี commercial ขนาดไหนยูทำออกไปแล้วมันดีเทอร์ไม่ได้ว่าคนจะชอบไหมคนจะฟังจริงๆไหมซึ่งเพราะว่า attitude การเริ่มทำงานการทำงานจริงมันเลยสำคัญที่สุดยูทำแล้วมันคือตัวยูจริงๆไหมยูรักในมันจริงๆไหมพอคิดอย่างนั้นได้ปุ๊บทุกอย่างที่มันมาหลังจากนั้นไม่ว่าผู้ฟังจะน้อยไม่ว่ายูจะได้ทัวร์ญี่ปุ่นไหมได้ทัวร์อเมริกาไหมมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น extra มันเป็น plus จากตรงนั้นครับไม่รู้เป็นคำแนะนำที่ดีหรือเปล่าแต่ว่ามันเวิร์กมาสำหรับภูมินะครับ อย่างน้อยมันก็เวิร์กกับภูมินะฮะนั้นวันนี้ขอบคุณภูมิมากนะครับ ข้อแรกเลยรู้สึกยังไงครับ เมื่อต้องมาออกรายการป่าเต็ดทอล์ก ครั้งแรกที่ได้ยินว่าต้องมา โอ้ตายแล้วน่ากลัวจังเลย